เชิญท่านจิรเสกครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมนายจิรเสกวัฒนมงคลสมาชิกสภากรุงเทพเขตธนบุรีครับวันนี้ผมขอหารือเรื่องขอให้กรุงเทพมหานครประสานกับกระทรวงคมนาคมเรื่องให้รฟม.บังคับให้บริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงติดสปริงเกอร์พ่นน้ำเพื่อลดฝุ่นตลอดเส้นทางก่อสร้างครับซึ่งเรื่องนี้นั้นได้อยู่ในสัญญาของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่จะต้องทำการฉีดน้ำเพื่อให้ลดฝุ่นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่เห็นมีเลยครับตอนนี้โครงการของรถไฟฟ้านี้ก็จะมีบริษัทชอการช่างบริษัทชิโนไทยบริษัทอิตาเลียนไทยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการและบริษัทยูนิคซึ่งมีทั้งหมด6สัญญาและสัญญาที่6คือการออกแบบก่อสร้างระบบรางของอิตาเลียนไทยแต่อันนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ครับในปัจจุบันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 นั้นท่านก็ทราบว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องเร่งด่วนของกรุงเทพมหานครนะครับในตอนนี้แต่การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับกับท่านประธานครับเชิญฝ่ายสดครับครับตรงนี้เป็นรูปในฝั่งทนนะครับแต่สัญญาทั้งหมดนั้นการออกแบบก่อสร้างสัญญาที่1ระหว่างชั้นใต้ดินช่วงเตาปูนถึงหอสมุดแห่งชาตินี่ของบริษัทชิโนไทยกับชอการช่างครับสัญญาที่2ออกแบบก่อสร้างสถานีห้องสมุดแห่งชาติถึงสะพานผ่านฟ้าบริษัทชอการช่างและชิโนไทยและสัญญาที่3การออกแบบระหว่างสถานีผ่านฟ้าถึงสะพานพุทธคือบริษัทอิตาเลียนไทยและสัญญาที่4ออกแบบก่อสร้างสถานีสะพานพุทธถึงดาวคะนองบริษัทยูนิคและสัญญาที่5ก่อสร้างทางยกระดับระหว่างดาวคะนองถึงทุ่งคุเป็นของอิตาเลียนไทยครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีการติดตั้งระบบสปริงเกอร์ที่จะป้องกันฝุ่นเลยครับตอนนี้ครับจึงจะขอให้กรุงเทพมหานครขอความอนุเคราะห์ทางกระทรวงคมนาคมให้ช่วยเร่งด่วนเรื่องนี้เพื่อลดค่า PM 2.5 ในปัจจุบันที่เป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครครับท่านประธานครับขอบคุณครับขอบคุณท่านจิรเสกครับท่านผู้ว่าจะชี้แจงไหมครับเรียนเชิญครับครับกับเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับก็ต้องขอบพระคุณสำหรับข้อหารือก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็เราก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเร่งรัดคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ารถมันกินพื้นที่เยอะนะครับก็จะไปเร่งรัดเรื่องการฉีดฝอยละอองน้ำซึ่งจริงแล้วตามกฎของการขออนุญาตก่อสร้างอาคารในกรุงเทพมหานครเรามีข้อกำหนดต้องมีการฉีดละอองน้ำฝอยตั้งแต่ปี63แล้วนะแต่ว่าของรถไฟฟ้าเดี๋ยวจะไปเร่งกำชับแล้วก็ให้ดำเนินการให้ครบทุกเส้นทางครับขอบพระคุณครับ